ลองจินตนาการว่าคุณเดินเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ใหญ่แห่งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นลูฟร์ที่ปารีสบริติชมิวเซียมที่ลอนดอนหรือพิพิธภัณฑ์โบราณคดีที่เอเธนส์แสงไฟส่องลงบนหินอ่อนสีขาวที่เรียงรายอยู่รอบตัวคุณแต่วินาทีที่คุณหยุดมองคุณจะเห็นสิ่งที่น่าสงสัยทันทีทำไมแขนถึงหายไปแทบทุกตัววีนัสแห่งไมโลเทพีที่โด่งดังที่สุดก็ยืนอยู่ตรงนั้นแบบไร้แขนไนกี้แห่งซาโมเทรสเทพีแห่งชัยชนะปีกกลางอย่างสง่างามแต่แขนขาดหายนักรบผู้ถือดาบเหลือเพียงลำตัวแข็งแรงครึ่งท่อนหลายคนอาจจะคิดในใจหรือว่าคนกรีกเขาไม่ชอบแกะสลักแขนไม่ใช่เลยครับพวกเขาแกะสลักแขนไว้อย่างงดงามเพียงแต่ว่าการเวลาไม่ได้ใจดีกับแขนสักเท่าไหร่หินอ่อนนั้นสวยงามแต่เปราะบางแขนที่ยื่นออกจากลำตัวก็เหมือนระเบียงเล็กๆของบ้านเวลาแผ่นดินไหวบ้านยังอยู่แต่ระเบียงหล่นหายไปก่อนเสมอแขนก็เลยหักง่ายที่สุดแต่ไม่ใช่แค่ธรรมชาติที่เป็นศัตรูสงครามต่างหากคือค้อนยักษ์ที่ทุบศิลปะพังยับเมืองรัฐกรีกทะเลาะกันเองโรมันเข้ามายึดครองต่อมาเมื่อศาสนาคริสต์รุ่งเรืองรูปปั้นเทพเจ้าก็ถูกมองว่าเป็นรูปเคารพนอกรีดต้องทุบทำลายและส่วนที่โดนก่อนเสมอก็คือแขนทำไมเพราะมันง่ายและยังเป็นสัญลักษณ์บอกว่าเทพของพวกเจ้าหมดพลังแล้วลองนึกภาพนักรบยุคกลางคว้าค้อนใหญ่เดินเข้าไปในวิหารหรูหราแล้วฟาดไปที่แขนของเทพซุสแขนหล่นลงมาพร้อมกับเสียงตะโกนว่าเทพของพวกเจ้าถูกปราบแล้วมันไม่ใช่แค่หินแตกแต่มันคือการเมืองเต็มรูปแบบแล้วอย่าลืมแขนของรูปปั้นเหล่านี้ไม่ได้ถูกสร้างมาให้ว่างเปล่าวีนัสอาจเคยถือแอปเปิลทองคำเทพซุสเคยถือสายฟ้านักรบอาจเคยชูโล่หรือดาบแต่ของเหล่านี้มักจะทำจากทองสำริดหรือไม้ซึ่งหายไปนานแล้วพอวัตถุหายแขนก็ไม่มั่นคงสุดท้ายก็แตกตามไปด้วยและบางครั้งแขนก็ไม่ได้หายไปตั้งแต่สมัยโบราณแต่มาหายตอนเจอนี่แหละวีนัสแห่งไมโลถูกเจอในปีค.ศ. 1820โดยชาวไร่บนเกาะเล็กๆแขนยังมีอยู่บางส่วนแต่ระหว่างการขนย้ายกลับหายไปเสียเฉยๆบ้างว่าหายตอนคนทะเลาะกันว่าใครจะเป็นเจ้าของบ้างก็ว่าหายกับกองดินที่ไม่ได้เก็บขึ้นมาสรุปคือแขนหายแต่เทพีดังขึ้นเป็น100 เท่าเพราะอะไรน่ะเหรอเพราะความไม่สมบูรณ์นี่แหละที่ทำให้คนทั้งโลกหลงไหลแขนที่หายไปกลายเป็นปริศนาทำให้เราจินตนาการต่อว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ถือผ้าคลุมปัดผมหรือกำลังยกแอปเปิลทองคำขึ้นสูงความงามไม่ได้อยู่ที่ความครบถ้วนสมบูรณ์แต่มันอยู่ที่ช่องว่างให้เราคิดต่อนักอนุรักษ์เคยพยายามต่อแขนใหม่ในศตวรรษที่19แต่ปัญหาคือไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าแขนจริงๆอยู่ในท่าไหนผลลัพธ์ที่ได้ก็เลยดูแข็งทื่อปลอมและทำลายเสน่ห์ไปหมดสุดท้ายก็เลยยอมแพ้ปล่อยให้เธอยืนอยู่แบบไร้แขนและกลายเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าเดิมสุดท้ายแล้วเมื่อเราถามว่าทำไมรูปปั้นกรีกโบราณส่วนมากไม่มีแขนคำตอบก็คือแขนเปราะบางสงครามทำลายของในมือหายไปบางทีก็หายตอนขนย้ายแต่เหนือสิ่งอื่นใดแขนที่หายไปกลับกลายเป็นเสน่ห์เป็นปริศนาและเป็นช่องว่างที่ทำให้เราจินตนาการและถ้าคุณมองให้ลึกกว่านั้นแขนที่หายไปยังสอนเราด้วยว่าชีวิตของเราก็ไม่เคยสมบูรณ์แบบเรามีบาดแผลมีสิ่งที่ขาดหายแต่สิ่งนั้นแหละที่ทำให้เราไม่เหมือนใครทำให้เรามีเรื่องเล่าถ้าวีนัสมีแขนครบเธออาจเป็นเพียงรูปปั้นอีกองค์แต่เพราะแขนหายไปเธอจึงกลายเป็นตำนานที่โลกทั้งโลกหลงไหลความไม่สมบูรณ์จึงกลายเป็นความงามที่สมบูรณ์ในแบบของมันเอง